นายอินเป็นชายหนุ่มชาวชนบทและมีบ้านหลังเล็กอยู่ริมแม่น้ำพ่อกับแม่ของเขาตายไปตั้งแต่เขาย่างเข้าสู่วัยรุ่นดังนั้นเขาจึงใช้ชีวิตอยู่คนเดียวด้วยการยึดอาชีพหาปลาในแม่น้ำไปขายในวัยหนุ่มเขาเคยได้ช่วยชีวิตของชายหนุ่มลูกเศรษฐีคนหนึ่งเอาไว้จากการที่อีกฝ่ายนั้นเรือล่มอินที่กำลังลอยเรือทอดแหหาปลาอยู่นั้นได้เห็นเหตุการณ์เข้าพอดีจึงรีบเข้าไปช่วยอย่างไม่ลังเลจากนั้นเขายังให้ลูกชายเศรษฐีคนนั้นมาพักฟื้นที่เรือนหลังเล็กริมน้ำอันเป็นบ้านของเขาต่ออีก 2-3 วันจนกระทั่งชายคนนั้นหายดีและก่อนที่จะลากลับบ้านไปลูกชายเศรษฐีจึงได้ตอบแทนบุญคุณของอินนี่เป็นแหวนที่พ่อของฉันได้ให้ฉันเอาไว้เป็นสมบัติส่วนตัวพ่ออินเก็บเอาไว้นะเผื่อในวันหน้าหากพ่ออินหรือคนในครอบครัวของพ่อเดือดร้อนมีปัญหาก็ขอให้เข้าไปในเมืองไปถามหาศิลป์ลูกชายท่านเศรษฐีบุญส่งถึงเวลานั้นฉันจะช่วยพ่ออินโดยไม่คิดลังเลเหมือนที่พ่ออินช่วยชีวิตของฉันเอาไว้เมื่อครั้งเรือล่มนายศิลป์ลูกชายของเศรษฐีบุญส่งเอ่ยพลางยื่นแหวนทองหัวประดับพลอยสีแดงน้ำงามไว้ให้กับอินรับแหวนเอาไว้แล้วเอ่ยขอบคุณก่อนจะอวยชัยให้พรแก่ศิลป์ขอให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยเวลาผ่านไปอินก็มีภรรยาและมีลูกสาวหน้าตาน่ารัก1 คนชื่อว่ามะลิแต่พอลูกสาวของเขาอายุได้ไม่กี่ขวบภรรยาของอินก็ตายจากไปเสียก่อนด้วยไข้ป่าทิ้งให้อินกับลูกสาวอยู่กันตามลำพัง2 คนพ่อลูกอินสงสารลูกที่ไม่มีแม่คอยดูแลเหมือนครอบครัวอื่นตัวเขาเป็นผู้ชายจะไปเข้าใจจิตใจของลูกสาวเท่ากับแม่ก็คงไม่มีวันเป็นได้เขาจึงคิดจะแต่งภรรยาใหม่เพื่อหวังจะให้หญิงสาวคนนั้นมาดูแลลูกสาวของเขาด้วยเพราะอย่างไรเสียผู้หญิงด้วยกันก็คงจะรู้จิตรู้ใจกันดีกว่าพ่ออย่างเขาแน่นอนไม่นานนักอินก็แต่งงานกับน้อยหญิงสาวต่างหมู่บ้านน้อยไม่ได้เป็นสาวโสดตัวเปล่าเล่าเปลือยแต่เธอมีลูกติดเป็นหญิงชื่อว่านวลซึ่งอยู่ในวัยไล่เลี่ยกับมะลิอินดีใจมากเพราะคิดว่ามะลิจะได้มีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันและเมื่อได้มาอยู่ร่วมบ้านเดียวกันแล้วมะลิจะได้เหมือนมีพี่สาวน้องสาวหากต่อไปเติบโตขึ้น2 สาวมีเรื่องอะไรจะได้พูดคุยปรึกษากันได้แต่ดูเหมือนสิ่งที่อินคาดหวังนั้นจะไม่เป็นจริงเพราะยามอยู่ต่อหน้าอินทั้งน้อยและนวลต่างพูดดีกับมะลิแต่พอลับหลังทั้งคู่ต่างต่อว่าและแสดงอาการชิงชังรังเกียจมะลิอย่างเต็มที่เข้าทำนองแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงไม่มีผิดงานบ้านงานเรือนทุกอย่างที่อินคิดว่านวลกับมะลิช่วยกันทำก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นแต่กลายเป็นว่ามะลิทำงานเองทุกอย่างทั้งปัดกวาดเช็ดถูหุงหาอาหารซักผ้าให้กับ2 แม่ลูกเวลาที่อินไม่อยู่มะลิก็แทบจะไม่ได้กินข้าวกินปลาเพราะ2 แม่ลูกไม่ยอมให้เธอกินโดยอ้างว่าอินหารายได้เข้าบ้านคนเดียวหากต้องเลี้ยงตั้ง4 ปาก 4 ท้องเงินคงไม่พอใช้น้อยจึงสอนให้มะลิสงสารพ่อให้มากๆด้วยการกินข้าวให้น้อยลงและยังเปรยอีกว่าอยากให้มะลิออกไปหางานทำบ้างจะได้มีรายได้เพิ่มมะลิไม่เคยบอกเรื่องนี้ให้พ่อได้ยินเพราะรู้ดีว่าพ่อทำงานหนักลำพังการลอยเรือออกไปทอดแหหาปลาของพ่อและเอาปลาไปขายที่ตลาดนั้นก็มีรายได้แทบจะไม่พออยู่แล้วเธอไม่อยากให้พ่อต้องมาวุ่นวายใจกับเรื่องวุ่นวายในบ้านอีกเวลามีความทุกข์หรือกลุ้มใจมะลิจะใช้วิธีบอกเล่าให้เจ้าแต้มหมาที่เธอเลี้ยงเอาไว้คอยรับฟังเท่านั้นเรื่องราวดำเนินอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งอินเกิดล้มป่วยหนักไม่ว่ามะลิจะพยายามหาสมุนไพรมาต้มให้พ่อกินอย่างไรอาการของอินก็เหมือนจะไม่ดีขึ้นมีแต่ทรุดลงเรื่อยๆจนกระทั่งอินเหมือนจะรู้ตัวเองเขาจึงได้เรียกมะลินวลและน้อยมาสั่งความพ่อรู้ตัวดีว่าคงจะไม่ไหวแล้วมะลิเอาแหวนวงนี้ไปนะแล้วเข้าไปในตัวเมืองไป
ถามหาท่านศิลป์ท่านเป็นลูกชายของเศรษฐีบุญส่งบอกว่าพ่ออินส่งหนูมาหาถึงตอนนั้นท่านศิลป์จะให้ความช่วยเหลือทั้ง3 คนเองพ่อมั่นใจหลังจากนั้นทุกคนจะไม่ลำบากอินพูดพลางหยิบแหวนทองประดับพลอยออกมาจากชายพกแล้วยื่นให้กับมะลิผู้เป็นลูกสาวน้อยกับนวลมองด้วยตามันวาวเมื่อเห็นของมีค่ามากขนาดนั้นซึ่งอินไม่เคยปริปากพูดถึงมันมาก่อนแต่น้อยยังเก็บอาการเอาไว้ไม่แสดงท่าทีมากจนเกินไปมะลิรับแหวนจากพ่อมาถือไว้น้ำตาก็ไหลพรากเมื่อรู้ว่าเวลาที่พ่อของเธอจะจากไปนั้นใกล้มาถึงทุกทีแล้วอินสั่งความอีก2-3 อย่างจากนั้นเขาก็สิ้นใจไปอย่างสงบน้อยทำเป็นร้องไห้เสียงดังลั่นบ้านพอๆกับนวลผู้เป็นลูกสาวส่วนมะลินั้นแม้จะเสียใจแต่ก็ร้องไห้ออกมาเงียบๆเพราะคิดถึงแต่ว่าหลังจากนี้เธอจะจัดการงานศพของพ่ออย่างไรดีและจะทำอย่างไรกับชีวิตหลังจากนี้เมื่อจัดงานศพของพ่อจนเสร็จเรียบร้อยมะลิก็เตรียมตัวจะออกเดินทางเข้าเมืองเพื่อไปหาท่านศิลป์ตามคำสั่งของพ่อแต่พอเธอเอ่ยปากว่าจะไปน้อยก็บอกว่าไม่ต้องไปเธอกับลูกจะไปเองและบอกให้มะลิส่งแหวนมาให้เอาแหวนมาให้ฉันกับลูกเดี๋ยวเรา2 คนจะไปกันเองแกอยู่เฝ้าบ้านโกโรโกโสหลังนี้ไปกับหมาของแกเถอะน้อยยื่นมือไปขอแหวนจากมะลิซึ่งหญิงสาวก็ส่ายหน้าปฏิเสธไม่ได้หรอกจ้าพ่อสั่งให้ฉันไปหาท่านศิลป์เองฉันต้องเป็นคนไปน้ากับนวลรอที่บ้านนี่เถอะนางนี่สิ้นบุญพ่อแกแล้วยังปากเก่งอีกเหรอบอกให้ส่งแหวนมาจะส่งมาดีๆหรือจะต้องให้เข้าไปแย่งน้อยตวาดเสียงแหววแต่มะลิก็ยังไม่ยอม2 แม่ลูกเลยเข้าไปยื้อแย่งกันเต็มแรงบอกให้เอามาไงนางมะลินวลตะโกนเสียงดังลั่นมือก็คว้าเอาแหวนมาได้แต่มะลิก็ปัดแหวนจากมือของนวลจนมันหล่นลงไปที่พื้นอีนางนี่ช่างร้ายนักแกปัดแหวนทำไมนางมะลิเดี๋ยวแหวนก็ได้หักหรอกน้อยด่ากราดพลางก้มจะไปหยิบแหวนแต่เจ้าแต้มที่อยู่ตรงนั้นกลับคาบเอาไว้ในปากเสียก่อนแล้วกลืนลงคอไปทันที2 แม่ลูกอ้าปากค้างก่อนจะตะโกนด่าทอหมาน้อยดังลั่นไอ้หมาเลวแกคายแหวนออกมานะแกรู้ไหมว่ามันมีค่าขนาดไหนนางมะลิจับหมาแกมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะตีมันให้ตายเดี๋ยวนี้แหละไม่พูดเปล่าน้อยยังคว้าเอาไม้แถวนั้นตีไปที่ขาของเจ้าแต้มอย่างแรงจนมันร้องเอ๋งๆดังลั่นมะลิเห็นแล้วก็สงสารกลัวเจ้าแต้มจะโดนทรมานไปมากกว่านั้นเลยเข้าไปกอดตัวมันเอาไว้ส่งมันมานี่ฉันจะเอามันไปขังรอให้มันขี้ออกมาจะได้เอาแหวนไปหาท่านศิลป์เองน้อยออกคำสั่งก่อนจะหันไปสั่งลูกสาวนวลแกไปหยิบเชือกมาฉันจะล่ามคอมันไว้เดี๋ยวมันหนีเมื่อได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้วน้อยก็ดึงเชือกลากตัวเจ้าแต้มไปขังไว้ในกรงที่อินเคยทำไว้ให้มันนอนก่อนจะหันมาตวาดใส่ลูกเลี้ยงแกจะไปไหนก็ไปฉันกับลูกจะเฝ้ามันเองอย่าหวังจะเอาแหวนวงนี้ไปจากฉันนะเรื่องเนี้ยฉันกับลูกสาวต้องได้ประโยชน์มากกว่าแกน้อยชี้หน้าสั่งมะลิหญิงสาวจึงต้องเดินแยกไปเพียงลำพังเพราะกลัวว่าหากเธอไม่ทำตามเจ้าแต้มจะโดนทรมานไปมากกว่านี้มะลิเดินไปพลางคิดว่าเธอคงไม่มีโอกาสได้ไปตามหาคนที่พ่อสั่งเสียแล้ว2 แม่ลูกเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่เจ้าแต้มจะถ่ายออกมาพอไม่เห็นวี่แววก็พยายามเอาสมุนไพรที่มีฤทธิ์ระบายให้มันกินสุดท้ายเจ้าแต้มก็ขับถ่ายออกมากองใหญ่ด้วยความกลัวว่ามะลิจะแอบเอาแหวนไป2 แม่ลูกจำต้องทนได้กลิ่นเหม็นและทนเห็นภาพไม่น่าดูของกองมูลเจ้าแต้มแล้วก็เอาไม้เขี่ยๆกองมูลนั้นเพื่อหาแหวนแต่ก็หาไม่เจอโอ้ยแม่ทำไมเราต้องมาเขี่ยกองขี้หมาด้วยฉันจะรากแตกอยู่แล้วนะแถมยังเขี่ยเราไม่เจออีกนวลทำท่าผะอืดผะอมอยากจะอาเจียนออกมาเมื่อต้องใช้ไม้เขี่ยกองมูลของเจ้าแต้ม
ซ้ำเขี่ยอยู่นานก็ยังไม่เจอสิ่งที่ต้องการอีกแล้วแกจะให้นางมะลิมันได้แหวนไปหรือยังไงน้อยตวาดใส่ลูกสาวแต่ปากก็ทำท่าแหวะจะอาเจียนออกมาไม่ต่างกันแต่แม่ก็เห็นว่าขนาดเราลงทุนเขี่ยกองขี้ไอหมาเนี่ยเรายังไม่เจอแหวนเลยฉันว่าเรารอไม่ได้แล้วแม่ขืนรอให้มันถ่ายออกมาอีกรอบอะเดี๋ยวนางมะลิได้หาทางล่อไปพบท่านศิลป์ก่อนเรารีบไปหาท่านศิลป์เลยจะดีกว่าแล้วก็บอกท่านไปว่าพ่ออินทำแหวนหายไปแล้วถ้าเขาไม่เชื่อเราก็บอกลักษณะของแหวนรับรองเขาต้องเชื่อเราเพราะเราบอกลักษณะของแหวนได้ถูกต้องดีไหมแม่นวลเสนอความคิดเห็นซึ่งแม่ของเธอก็เห็นด้วยจริงของแกเราจะช้าไม่ได้อ้อแม่คิดออกแล้วด้วยว่าถ้าเราเจอท่านศิลป์เราจะขออะไรจากเขานางน้อยคิดแผนการต่อเนื่องไปจากนั้นว่าจะไปขอพึ่งใบบุญของท่านศิลป์และต่อไปก็จะวางแผนว่าหากฝ่ายนั้นมีลูกชายนางก็จะทำให้ลูกสาวของนางได้เป็นเมียกับลูกชายของท่านศิลป์ให้จงได้แต่ถ้าไม่มีนางก็จะขออาศัยอยู่ที่บ้านของเขาจะได้ไม่ต้องลำบากอยู่บ้านป่าบ้านนอกแบบนี้อีกแล้วจากนั้นสองแม่ลูกก็หอบเอาเสื้อผ้าใส่ย่ามและขนเอาเงินที่อินพอจะหามาไว้ได้ซึ่งเหลือเพียงน้อยนิดเอาติดตัวไปจนหมดทั้งสองตั้งใจจะไปพบท่านศิลป์ก่อนที่มะลิจะได้ไปพบกับอีกฝ่ายส่วนมะลิพอไม่ได้ยินเสียงสองคนแม่ลูกนั้นก็รีบวิ่งมาปล่อยเจ้าแต้มออกจากกรงและตอนนั้นเองเจ้าแต้มก็สำรอกออกมาซึ่งในกองสำรอกนั้นมีแหวนทองประดับพลอยอยู่ด้วยหญิงสาวจึงรีบนำแหวนไปล้างน้ำแต่ยังไม่ทันจะได้ไปไหนเธอก็ได้ยินเสียงเอะอะดังมาจากแม่น้ำมะลิรีบวิ่งไปที่ท่าน้ำก็เห็นว่ามีคนตะโกนขอความช่วยเหลือไม่ไกลกันนั้นเธอเห็นเรือลำเล็กคว่ำอยู่และกำลังลอยไปไกลจากคนที่กำลังโบกไม้โบกมือขอความช่วยเหลืออยู่ในน้ำหญิงสาวรีบพายเรือออกไปทันทีแล้วช่วยเขาขึ้นเรือมาจนได้แม้จะเป็นการช่วยที่ค่อนข้างทุลักทุเลมากเพราะเขาเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ส่วนเธอเป็นหญิงสาวที่มีรูปร่างเล็กกว่าเขามากมะลิหาเสื้อผ้ามาให้เขาผลัดเปลี่ยนและให้ดื่มน้ำร้อนแก้หนาวเสียก่อนจากนั้นก็ค่อยสอบถามถึงความเป็นมาเป็นไปของเขาชายหนุ่มบอกว่าเขามาเที่ยวที่บ้านของคนรู้จักแถวคุ้งน้ำทางทิศใต้ของวัดเลยเอาเรือออกมาพายเล่นแต่ไม่คิดว่าจะทำเรือคว่ำจนต้องไปลอยคอกลางน้ำแบบนั้นและแม่น้ำก็กว้างมากเขาพยายามว่ายน้ำจนเกือบจะหมดแรงดีนะที่แม่มาช่วยเอาไว้ได้ทันไม่อย่างนั้นฉันคงจะกลายเป็นผีเฝ้าแม่น้ำไปแล้วเป็นแน่โค้งน้ำนี่น้ำไหลเชี่ยวคนไม่คุ้นเคยก็เรือคว่ำกันบ่อยไม่แปลกที่เรือของท่านจะมาคว่ำแถวนี้มะลิว่าอย่างนั้นฉันขอนั่งพักสักหน่อยนะแล้วเดี๋ยวจะเดินลัดทุ่งนากลับไปที่บ้านของคนรู้จักเองว่าแต่แม่พอจะมีอะไรให้ฉันกินสักหน่อยไหมตอนนี้ฉันหิวเหลือเกินชายหนุ่มเอ่ยถามมีสิท่านรอสักเดี๋ยวนะจากนั้นมะลิก็ขึ้นเรือนไปแล้วตักเอาข้าวสวยที่เหลืออยู่ก้นหม้อกับปลาย่างมาให้เขาข้าวปลาฉันมีเท่านี้แหละเพราะกำลังจะออกเดินทางไปในเมืองแล้วกินพออยู่ไปก่อนนะเดี๋ยวพอท่านกลับถึงบ้านของเพื่อนก็คงจะมีอะไรกินมากกว่านี้แม่จะเข้าเมืองหรือจะไปคนเดียวเนี่ยนะชายหนุ่มเอ่ยถามเพราะรู้สึกเป็นห่วงที่ได้รู้ว่าหญิงสาวจะเข้าไปในเมืองตามลำพังเพราะหากไม่อาศัยนั่งเกวียนไปกับพวกค้าขายสินค้าก็ต้องแจวเรือไปเป็นระยะทางไกลข้ามวันข้ามคืนใช่ฉันมีเรื่องต้องไปตามคำสั่งเสียของพ่อน่ะท่านรีบกินเถิดฉันจะได้เตรียมตัวเดินทางมะลิว่าอย่างนั้นชายหนุ่มเลยขันอาสาว่าเขาเองก็กำลังจะกลับเข้าไปในเมืองเหมือนกันโดยจะไปทางเรือหากเธอไม่รังเกียจก็ขอให้ไปกับเขาและไม่ต้องกังวลว่าเขาจะคิดไม่ดีไม่ร้ายกับเธอเพราะเขามีคนร่วมเดินทางไปด้วยหลายคนหากว่าเธอตกลงพรุ่งนี้เขาจะให้คนงานแจวเรือมารับเธอที่ท่าน้ำหน้าบ้านมะลิเห็นว่านั่นจะเป็นการทำให้เธอเดินทางได้สะดวก
และรวดเร็วขึ้นจึงตกลงรับปากดังนั้นเธอจึงตอบแทนเขาด้วยการพายเรือพาเขาไปส่งที่หมู่บ้านตรงโค้งน้ำเลยจากท้ายวัดไปจากนั้นก็พายเรือกลับมาที่บ้านเพื่อเก็บเสื้อผ้าใส่ย่ามเตรียมตัวออกเดินทางในวันรุ่งขึ้นเช้ามืดเรือแจวลำใหญ่ก็มาจอดเทียบท่าหน้าบ้านของมะลิหญิงสาวสะพายห่อผ้าขึ้นหลังและพาเจ้าแต้มหมาแสนรู้ของเธอไปด้วยชายหนุ่มดูแลต้อนรับเธออย่างดีตลอดการเดินทางทางเรือ2 วัน2 คืนนั้นจากนั้นเรือแจวก็มาจอดที่หน้าท่าน้ำใหญ่ซึ่งจอแจไปด้วยเรือสินค้าของพ่อค้าแม่ค้ามากมายเขาเอ่ยถามมะลิว่าเธอจะไปที่ใดหญิงสาวบอกไปว่าจะไปพบกับท่านศิลป์ลูกชายของท่านเศรษฐีบุญส่งชายหนุ่มบอกว่าเขารู้จักบ้านนั้นดีเพราะเป็นเศรษฐีชื่อดังของเมืองท่านเศรษฐีบุญส่งนั้นตายไปหลายปีแล้วเหลือแต่ท่านศิลป์กับลูกชายของเขาและชายหนุ่มก็อาสาบอกว่าเขาจะพาเธอไปส่งที่บ้านของท่านศิลป์ด้วยตัวเองท่านศิลป์กำลังมีแขกขอรับคนงานหน้าเรือนหลังใหญ่เอ่ยเช่นนั้นแต่ไม่ได้ขัดขวางในตอนที่ชายหนุ่มพามะลิเดินผ่านประตูเข้าไปท่านรู้จักกับท่านศิลป์หรือพวกคนงานถึงไม่ห้ามตอนท่านพาฉันเข้าบ้านแบบนี้มะลิเอ่ยถามด้วยความสงสัยรู้จักดีเชียวละชายหนุ่มเอ่ยและยิ้มตอบให้เธอจากนั้นก็พาเธอไปยังเรือนโถงใหญ่ซึ่งตอนนี้ท่านศิลป์กำลังพูดคุยอยู่กับหญิง2 คนพอชายหนุ่มพามะลิไปถึงท่านศิลป์ที่เป็นชายสูงวัยหน้าตาท่าทางดูใจดีก็หันมามองแล้วเอ่ยขึ้นอ้าวพ่อสอนนั่นกลับมาเมื่อไหร่แล้วพาใครมาด้วยเพิ่งมาถึงขอรับคุณพ่อคนนี้ชื่อแม่มะลิเธอเป็นลูกของพ่ออินคนที่ช่วยชีวิตคุณพ่อเอาไว้ยังไงล่ะขอรับพอชายหนุ่มเอ่ยเช่นนี้หญิง2 คนที่นั่งหันหลังให้อยู่นั้นก็รีบหันขวับมามองทันทีแล้วก็ทำท่าตาโตตกใจอ้าวนี่ก็บอกว่าเป็นลูกของพ่ออินไม่ใช่หรือไหนเรื่องราวมันเป็นมายังไงท่านศิลป์หันมาไต่สวนทวนพยานเอากับหญิง2 คนนั้นซึ่งก็คือนางน้อยกับนวลนั่นเองทั้ง2ทำหน้าไม่ถูกกลัวว่าจะโดนลงโทษที่แอบอ้างแต่ก็ยังไม่กล้าพูดอะไรออกไปทั้ง2เป็นแม่เลี้ยงกับน้องของฉันเองเจ้าค่ะมะลิเป็นฝ่ายบอกเสียเองแล้วหลังจากนั้นก็เล่าเรื่องราวทุกอย่างตามความจริงยิ่งเล่าก็ยิ่งทำให้2 แม่ลูกหน้าซีดลงไปเรื่อยๆเพราะทั้ง2ได้มาโกหกเอาไว้ว่าเป็นเมียและลูกของอินแต่อินทำแหวนหายก่อนเขาตายได้สั่งให้มาขอพึ่งใบบุญท่านศิลป์ตามคำสัญญาแต่ครั้งเก่าก่อนท่านศิลป์รู้สึกโกรธ2 แม่ลูกที่โกหกแต่ไม่ได้ลงโทษอะไรยกเรื่องการตัดสินโทษให้กับมะลิเพราะถือเป็นคนที่โดน2 แม่ลูกเอาเปรียบและทำร้ายแต่หญิงสาวก็ไม่คิดจะลงโทษ2 คนนั้นนอกจากขอให้ทั้ง2ไปเสียจากที่นี่และอย่าได้มาเจอกันอีกฉันกับลูกกราบขอโทษท่านศิลป์จ้าฉันไม่ได้ตั้งใจหลอกลวงแค่ผัวตายแล้วไร้ที่พึ่งก็เลยรีบบากหน้ามาขอพึ่งใบบุญท่านเช่นนี้ถ้าท่านไม่ถือโทษโกรธเคืองฉันกับลูกก็ลาละจ้าจะไม่อยู่รบกวนท่านอีกนางน้อยกับนวลโล่งใจที่ไม่ได้ถูกลงโทษเพราะกุเรื่องมาโกหกท่านศิลป์ทั้ง2รีบพากันกราบขอโทษแล้วลงจากเรือนก่อนจะหลบไปอย่างรวดเร็วเพราะกลัวว่าหากช้ากว่านั้นอาจจะมีคนเปลี่ยนใจจับนางทั้ง2มาลงโทษได้ส่วนท่านศิลป์ก็ได้สอบถามถึงความเป็นอยู่ของอินผู้มีพระคุณของเขามะลิเล่าทุกอย่างตามความเป็นจริงก่อนจะยืนยันด้วยแหวนทองประดับพลอยที่ท่านศิลป์เคยให้พ่อของเธอเอาไว้เมื่อฟังหญิงสาวเล่าจบแล้วท่านศิลป์ก็ตัดสินใจจะช่วยเหลือเธอตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับอินเขาอยากให้หญิงสาวได้อยู่ที่เรือนนี้เพราะตอนนี้เธอตัวคนเดียวจะกลับไปอยู่ที่บ้านก็อันตรายไม่มีคนคุ้มครองและถ้าหากว่าเธอไม่ขัดข้องอะไรก็อยากจะได้เธอมาเป็นลูกสะใภ้เพราะดูออกว่าลูกชายของตนมีท่าทีชอบพอหญิงสาวอยู่ไม่น้อย
มะลิไม่ได้ปฏิเสธท่านศิลป์เธอตกลงใจอยู่ที่เรือนของท่านศิลป์นั่นเองโดยไม่ลืมที่จะเลี้ยงดูเจ้าแต้มหมาแสนรู้ของเธอเป็นอย่างดีด้วยไม่นานหญิงสาวก็ได้แต่งงานกับสอนลูกชายของท่านศิลป์และอยู่กินกันอย่างมีความสุขมีลูกหลานสืบทอดวงตระกูลกันสืบมา